กันรายการที่จะพาทุกคนไปรู้ลึกรู้จริง รู้ทุกสิ่งที่เป็นหมู่ก้าสวัสดีค่ะออยค่ะสวัสดีครับพี่เบสค่ะค่ะวันนี้นะคะสาขาที่เราจะพาไปพบนั่นคือสาขา CB หรือเรียกว่าชีววิทยาเชิงอนุรักษ์ฮะเย่ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะเราไปพบกับสาขา CB กันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลยครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับสาขาชีววิทยาเชิงอนุรักษ์นะครับหรือว่า CB นั่นเองครับผมสำหรับวันนี้นะครับอยู่กับพี่ภูมินะครับผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะครับก่อนอื่นนะเราก็ต้องขอแนะนำพี่สาขา CB ก่อนนะครับผมพี่เดียสาขาชีววิทยาเชิงอนุรักษ์ชั้นปีที่4ค่ะพี่ไอซ์สาขาชีววิทยาเชิงอนุรักษ์ชั้นปีที่4ครับก็เป็นพี่ไอซ์กับพี่เดียเนาะทั้งสองคนนะครับคือว่าพี่ภูมิเนี่ยมีข้อสงสัยครับพี่เดียพี่ภูมิอยากทราบว่าทำไมพี่เดียกับพี่ไอซ์นะครับต้องมาเรียนสาขา CB ด้วยครับใครก่อนดีเดียวก่อนคือส่วนตัวเนี่ยพี่เดียเป็นคนชอบธรรมชาติค่ะแล้วก็ชอบเรียนวิชาชีววิทยาอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าสาขาเนี้ยตอบโจทย์ที่สุดส่วนตัวของพี่นะครับเหมือนพี่เดียเลยแต่ว่าต่างกันนิดนึงแบบว่าชอบชีววิทยาเหมือนกันแต่ว่าต้องการที่จะได้เรียนนอกห้องเรียนด้วยไม่ใช่แค่อยู่ในห้องเรียนหรือว่าแบบในห้องแลบอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับก็จะมีออกไปข้างนอกบ้างนะครับผมออกแบบไปเที่ยวร้านห้างต่างๆอะไรอย่างนี้ก่อนก็ไม่ใช่เรื่องเดียแล้วนะพี่ไอซ์ฮะไปดูธรรมชาติสิพี่ไอซ์แล้วปีหนึ่งนะพี่เดียกับพี่ไอซ์เรียนอะไรบ้างครับปีหนึ่งได้ข่าวว่าตอนปีหนึ่งเนี่ยเราต้องไปเรียนที่สารยาด้วยใช่ไหมครับตอนปีหนึ่งนะครับก็จะเรียนเกี่ยวกับวิชาพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ทั่วไปเหมือนตอนที่เราเรียนถึงตอนม.ปลายเลยม.4 ม.5 ม.6 แต่ว่าก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของแลบด้วยเพื่อให้เราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นอันนี้ต้องขอเล่าจากประสบการณ์ก่อนเลยว่าครับผมปีหนึ่งเนี่ยพี่เดียกดดันตัวเองมากก็คือเป็นการเรียนที่ทรหดมากเพราะว่าเราเพิ่งขึ้นมาปีหนึ่งใช่ไหมเราเป็นเด็กใหม่แล้วเราเรียนรวมกับคณะอื่นด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะติด F ไม่ได้ไม่งั้นแบบหูเราไร้ความสามารถมากเลยความรู้สึกในตอนนั้นก็เลยกดดันนะครับใช่กดดันก็คืออ่านหนังสือหนักมากพยายามไม่ให้ตัวเองแบบรอดจาก F พยายามให้ตัวเองรอดจาก F พยายามให้รอดฮะพี่เดียครับผมพยายามให้รอดพยายามให้ตัวเองเนี่ยแบบรอดจากการติด F ให้ได้สุดท้ายก็ผ่านมาได้ด้วย A นะคะทุกคนสุดยอดเลยนะครับผ่านมาได้ด้วย A นะฮะในส่วนปี2ครับพี่ไอพี่เดียปี2เนี่ยหลังจากที่เราได้เรียนรวมกันที่สารยาแล้วเนี่ยปี2เราก็ขึ้นมาเรียนที่การนะครับเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกตอนขึ้นมาเรียนที่การครับพี่เดียนะรู้สึกว่ามันเปลี่ยนสถานที่เรียนด้วยเนาะมันได้มาเจอที่ใหม่ๆแล้ววิชาเรียนเนี่ยมันก็เป็นวิชาชีวะมากขึ้นเป็นวิชาที่เราชอบมากขึ้นเลยรู้สึกว่ามันสนุกค่ะตอนขึ้นมาใหม่ๆครั้งแรกนี่คือแบบว่าตื่นเต้นมากเลยอยู่กับที่บ้านมาตลอดตอนปี1ก็คือแบบไปกลับไม่ได้แบบนอนที่หอเป็นประสบการณ์ที่ดีเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้มูฟตัวเองออกมาจากบ้านแล้วก็มาอยู่ข้างนอกแบบคนเดียวจริงๆได้ออกมาจากบ้านเนาะพี่ไอเนาะดูเหมือนล้านลาครับผมเด็กไกลบ้านเนาะแล้วมีความลำบากไหมครับพี่ไอพี่เดียตอนที่ขึ้นมาความท้าทายเป็นความสนุกอย่างหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นตอนแรกกังวลค่ะเพราะว่าบ้านอยู่ทางเหนือแล้วแบบที่กาญจนบุรีมันไกลจากที่บ้านมากๆก็เลยกลัวเรื่องการเดินทางเหมือนกันแต่ว่าพอมาอยู่ช่วงแรกอาจจะเดินทางยากนิดนึงแต่ว่าปัจจุบันคือก็มีรถรับส่งที่ทำให้เดินทางง่ายขึ้นก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ลำบากอะไรค่ะแล้วปี2ครับพี่เดียพี่ไอเรียนอะไรบ้างครับในวิชาปี2นะคะพี่เดียรู้สึกว่าปี2สำหรับพี่เดียเป็นปีที่สนุกมากเพราะว่าได้เรียนวิชาใหม่ๆเยอะมากค่ะไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายความเฉพาะของทั้งพืชแล้วก็ความหลากหลายความเฉพาะพวกสัตว์อะไรต่างๆนี้ด้วยรวมถึงได้เรียนเกี่ยวกับระบบนิเวศบางทีเราอาจจะเห็นแค่ว่าสนามหญ้ากับต้นไม้ใหญ่เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นระบบนิเวศที่แตกต่างกันนะแต่มาเรียนที่นี่มันทำให้เราเข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็นระบบนิเวศที่แตกต่างกันมันเป็นปีแห่งการค้นพบมากๆก็เลยรู้สึกมันสนุกมากขึ้นค่ะแล้วก็เทคนิคทางภาคสนามจำได้ไหมครับตอนนั้นที่เราไปเรียนเกี่ยวกับการสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพที่เราไปกันที่ไหนนะห้วยเขย่งแล้วก็สลัดพระแล้วก็โหจำได้เลยตอนนั้นที่แบบไปเก็บปลาตากแดดจนคอดำเบี่ยงแหแต่ว่าแต่มันสนุกนะถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีอันนี้ขอเมามอยก็คือตอนไปเก็บตัวอย่างสัตว์น้ำใช่ไหมก็คือเราคิดว่าเฮ้ยเราเป็นคนเก็บปลาไม่น่าเหนื่อยหรอกเพราะเก็บปลาเหนื่อยว่ะทีนี้เดี๋ยวเราเป็นคนไปแบบถือถังน้ำที่เพื่อนเก็บปลาแล้วกันไม่น่าเหนื่อยหรอกไปถือถังน้ำเหนื่อยสรุปคือทุกอย่างเหนื่อยหมดเลยวันนั้นคือทุกอย่างเหนื่อยหมดเลยแต่ว่ามันเป็นความเหนื่อยที่สนุกมากเลยพูดแล้วก็อยากลองกลับไปเก็บปลาอีกรอบเหมือนกันครับผมแล้วก็สำหรับปี3ฮะพี่เดียกับพี่ไอซ์เนี่ยเรียนอะไรบ้างครับปี3เนี่ยขอมาวิชาที่รู้สึกว่ามปลายไม่น่าได้เรียนหรือไม่เคยเจอแล้วกันอย่างวิชาโมเลกุล่าตอนแรกรู้สึกเลยว่าเรียน
พาร์ทชีววิทยาพาร์ทในเรื่องของสารพันธุกรรมเนี่ยเรางงมากว่าเฮ้ยเราจะรู้ได้ยังไงเราจะเห็นจริงได้ไงแต่ว่าพอมาเรียนชั้นปี3ที่นี่เราเห็นของจริงหมดเลยนะมันทำให้เราเรียนชีวะเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็สนุกขึ้นด้วย ตอนปี 3 ก็จะได้เริ่มเรียนวิชาเลือกใช่ไหมขอยกตัวอย่างวิชาที่พี่เรียนแล้วกันวิชา Animal Behavior เราต้องมีการแบบสำรวจแล้วก็เก็บพฤติกรรมสัตว์จะมีสัตว์ที่มอก็คือน้องหมานั่นเองพี่ก็ต้องไปนั่งแล้วก็สำรวจพฤติกรรมน้องหมาว่าน้องหมาทำอะไรบ้าง ใช่ครับ นั่งมองหมาว่าหมาทำอะไร อ๋อ หมาลุกเราก็จดหมานั่งเราก็จด หมานอนเราก็จด ครับ เราก็จะกลายเป็นคนที่รักสัตว์มาก นั้นถามว่ายังมีเรื่องของฟิลเทคนิคต่อจากปี ใช่ค่ะ 2 ด้วยใช่ไหมครับผม ปี 2 เรามีไปออกภาคสนามเพื่อลองเก็บตัวอย่างของสัตว์ในธรรมชาติมาใช้ในห้องทดลองแต่ว่าในปี 3 เนี่ยเราจะได้ออกภาคสนามเพื่อบางครั้งแบบสัตว์ในธรรมชาติบางทีมันเก็บกลับมาไม่ได้เราก็อาจจะต้องไปศึกษาพฤติกรรมของเขาหรือว่าศึกษาตัวของเขาในสถานที่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการเรียนฟิลเทคนิคอีกแบบหนึ่ง ไปที่เขาใหญ่ใช่ไหมครับผม ใช่ครับ เราได้ลองไปสำรวจประชากรจริงๆแล้วที่เราได้ไปสำรวจก็คือประชากรชะนีนั่นเอง ชะนี ได้ไปลองฟังเสียง เสียงร้องชะนีร้องยังไงครับพี่ไอซ์ โอ้โห เสียงที่เสียงไม่ถึง อ๋อ เสียงไม่ได้นะฮะ แต่ว่าไพเราะหวานแหวว หวานหูมาก มีอีกวิชาหนึ่งด้วยที่เหมือนเป็นหัวใจหลักของสาขาเราเลย เป็นวิชาหลักการอนุรักษ์นั่นเองก็เราก็จะเรียนเกี่ยวกับหลักการของการอนุรักษ์เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็แบบเรื่องของสัตว์ในต่างๆว่าแบบตอนนี้สถานะว่าสัตว์เนี่ยมีสถานะที่อยู่ในระดับไหนความหมายของสถานะของสัตว์ที่ว่าเขาใกล้สูญพันธุ์ถูกคุกคามหรือว่ายังมีความน่าเป็นห่วงน้อยอยู่ ครับผมเป็นสถานภาพทางการอนุรักษ์นั่นเองใช่ไหมครับ ทางการอนุรักษ์ของสัตว์ ยังมีเรื่องของกฎหมายด้วยเนาะที่แบบว่า ใช่ เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ การค้าสัตว์ต่างๆไซเตสหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับ ปี 4 ครับ พี่เดียกับพี่ไอซ์เนี่ยเรียนอะไรไปบ้างครับ จะเป็นวิชาสัมมนาแล้วก็วิชาซีเนียร์โปรเจกต์หรือว่าวิชาที่ต้องทำโครงงานวิจัยสำหรับจบปริญญาตรี ก็คืองานวิจัยของพี่นะครับจะทำเกี่ยวกับการเป็นดูเรื่องของเสียงร้องของชะนี จะไปติดตั้งเครื่องบันทึกเสียง แล้วก็จะนำมาวิเคราะห์ในโปรแกรมทางคอมพิวเตอร์ แล้วก็ดูกับตัวแปรทางด้านสภาพอากาศว่าเขามีการแบบว่าเสียงร้องของเขาเนี่ยตอบสนองสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ติดใจเสียงร้องชะนีเหรอคะพี่ไอ แสดงว่าเสียงมันเพราะอยู่ที่แปลว่า ขออยู่แปลว่าที่เพาะครับต่อเลขของพี่เดียเลยครับผม งานวิจัยของพี่เดียนะคะพี่เดียสนใจแล้วก็ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของแมงป่องค่ะ โดยจะศึกษาว่ามันมีการกระจายตัวแบบไหนบ้าง แล้วก็มันมักจะอาศัยอยู่ที่ไหน แล้วก็ศึกษาในเรื่องของพิษของมันด้วยเพราะพี่เดียรู้มาว่าในต่างประเทศเนี่ยพิษของแมงป่องเขาสามารถใช้เป็นยารักษาโรคมะเร็งได้ พี่ภูมิขอเล่าด้วยได้ไหมครับ เนื่องว่าพี่ภูมิก็เรียนอยู่สาขา CB เหมือนกันนะครับสำหรับโปรเจกต์ของพี่ภูมินะครับจะทำเกี่ยวกับเรื่องของสันฐานวิทยากะโหลกนะครับของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับในวงกระรอกนั่นเองนะครับก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการวัดค่าต่างๆนะครับเพื่อมาใช้ในการจำแนกชนิดพันธุ์ย่อยของกระรอกนะครับผมนอกจากวิชาโปรเจกต์เนี่ยยังมีวิชาไหนอีกบ้างไหมครับ ก็จะมีวิชา GIS ค่ะ เป็นวิชาที่เกี่ยวกับการทำแผนที่หรือว่าการศึกษาเกี่ยวกับแผนที่ วิชานี้เป็นวิชาที่ค่อนข้างยากสำหรับเราเหมือนกัน แต่พอเรียนไปแล้วก็มีความเข้าใจมากขึ้นเรื่อยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นวิชาที่จำเป็นนะแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากจริงๆ โดยเฉพาะในวิชา Senior Project ที่เราต้องทำโครงงานวิจัยของเราเอง ครับ ก็ ผม สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ด้วย นอกจากวิชา GIS ก็จะมีวิชา CB in Practice เป็นวิชาหลักการอนุรักษ์แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเน้นในเชิงของการนำไปประยุกต์ใช้ไปใช้งานมากยิ่งขึ้น สาขา CB ครับมีการฝึกงานบ้างไหมครับผม มันขึ้นอยู่กับความสนใจของแต่ละบุคคลด้วยเนาะแล้วอย่างส่วนตัวเนี่ยพี่เดียสนใจที่อยากจะไปฝึกงานในพวกพิพิธภัณฑ์หรือว่าศูนย์การเรียนรู้ต่างๆค่ะ เพราะว่าเราสนใจสายงานทางนี้ พี่ไอนะครับอยากจะไปฝึกเกี่ยวกับการเป็นผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาอย่างจัดกิจกรรมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมศึกษา แล้วก็สำหรับสาขา CB นะครับผมสามารถไปทำงานด้านไหนได้บ้างครับ สามารถทำงานได้ทั้งในองค์กรของเอกชน หน่วยงานของรัฐรวมถึงเป็นองค์กรอิสระหรือว่าธุรกิจที่ประกอบการขึ้นเองก็ได้ค่ะ ครับผม อย่างหน่วยงานรัฐเนี่ยสามารถทำได้ทั้งในอุทยานพิพิธภัณฑ์เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าต่างๆนะคะหรือไม่ก็ในหน่วยงานเอกชนเนี่ยก็จะมีในเรื่องของสวนสัตว์อย่างเช่นสวนสัตว์ก็มีรุ่นพี่ของเราไปทำงานที่นั่นเหมือนกันค่ะ ครับผม หรือกิจการทางด้านเป็นผู้ประกอบการด้านธรรมชาติ ครับ เช่นพี่เก่งกลุ่มใบไม้หรือว่าพี่โทลี่กลุ่ม Nature Field ครับที่ทำเกี่ยวกับการจัดกระบวนการสิ่งแวดล้อมศึกษาให้เด็กๆหรือว่าเป็นงานด้านอนุรักษ์อื่น ก็ยังมีเกี่ยวกับเป็นผู้ประกอบการส่วนตัวเนาะธุรกิจส่วนตัวของตัวเองก็ยังสามารถทำได้เหมือนกันนะครับพี่เดียกับพี่ไอซ์เนี่ยมีอะไรที่จะฝากให้น้องๆอีกบ้างไหมครับผม เชิญชวนน้องๆนะครับให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราไปร่วมสัมผัสประสบการณ์เดินป่าสุดประทับใจบนยอดเขาที่สูงที่สุดในวิทยาเขต
เดี๋ยวพวกพี่จะพาน้องๆไปเอง มีการแบบแผนทิศแผนที่กับเข็มทิศแล้วก็ ครับผมแผนที่กับเข็มทิศนะ แล้วก็มีการแบบตั้งแคมป์ไฟใช่ไหมพี่เดียทำกับข้าว โอ้มุก5 บาท 10 บาทมาก เชื่อว่าทุกคนจะต้องไม่เคยได้ไปสัมผัสประสบการณ์ทำกับข้าวกลางป่านอนกลางป่าสาขานี้พาคุณไปสัมผัสประสบการณ์นั้นได้ อย่างแน่นอนเชื่อว่าต้องเป็นประสบการณ์และความทรงจำดีๆ อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนได้รับกลับไปเหมือนอย่างที่พวกเราในสาขาที่เคยได้ผ่านประสบการณ์นี้มา เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในประสานกบ ประสบการณ์ โอ ค เค รับประสบการณ์เนอะ ที่ ประ ดี สบการณ์ อย่างหนึ่ง ที่ดีมากๆเลย ครับ ครับผมแล้วก็สำหรับเกณฑ์การรับของสาขาชีววิทยาเชิงอนุรักษ์นะครับมีอะไรบ้างครับ สาขาของเราเนี่ยมีเปิดรับทั้งหมด 4 รอบด้วยกันนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดหรือว่าเกณฑ์การรับได้ที่เว็บไซต์ของทปอ แล้วก็เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยมหิดลที่อยู่ทางด้านล่างนี้เลย ด้านล่างเลยนะครับผมอยากจะฝากช่องทางการติดต่อเกี่ยวกับสาขา CB สาขาของเรามีเพจของสาขาด้วยนะคะ ฝากทุกคนที่ได้ติดตามคลิปนี้เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เพจของสาขาเราเนี่ยก็จะขึ้นที่ด้านล่างนี้ให้เหมือนกันนะคะ ทุกคน ฝากติดตามแล้วก็ไปกดไลค์เพจสาขาด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการมูก้ามากันด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตามได้ที่ช่องทาง YouTube นะครับที่ช่องมูก้า Channel นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับพร้อมกับกดกระดิ่งติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมพี่ภูมิเดีย และพี่ไอซ์ เรา3คนนะครับขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย รายการที่จะทำทุกคนให้รู้ลึก รู้จริง ห้องเฉยเลยรายการที่จะทำทุกคนไปรู้ลึก เดี๋ยวเราคุณว่าเล่นกับอาหาร รู้ลึก รู้จริง รู้ลึกอ้าวไม่ได้ผมไม่ได้ คนไป รู้ลึก รู้จริง รู้สิ่งที่เป็นบ้า หลายอย่างใช่ไหมครับพี่เดียครับผมก็เรียกได้ว่าเอาใหม่เอาใหม่จะไป ชาตาชอบชอบ เฮ้ยแล้วนอกจากนั้นก็ยังจะได้เรียนวิชา conservation ที่เป็น principle conservation หรือว่าเอาใหม่